เทเลอร์จัดให้แล้วครับเสียงกลางไปใหญ่ครับตัวนี้เสียงกลางไปใหญ่
สวยๆเลยครับมาอยู่หน้ากล้องแล้วครับตัวนี้ดูนะครับมาอยู่หน้ากล้องนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับคลิปนี้ผมกับเจ้าเทเลอร์ก็ขอลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับ